สิงคาลกะมานพผู้นอบน้อมทิศทั้ง10สิงคาลกะมานพเป็นบุตรของคฤหบดีผู้ร่ำรวยในกรุงราชคฤห์มีทรัพย์มากถึง40 โกฏบิดามารดาของเขาเป็นพระอริยสาวกชั้นโสดาบันแต่สิงคาลกะกลับไม่นับถือไม่ศรัทธาในพระรัตนตรัยแม้มารดาจะพูดขอให้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าหรือไปนั่งใกล้พระสารีบุตรและพระเถระอื่นๆจะได้ฟังธรรมบ้างเขาก็ปฏิเสธไม่ไปเพราะเมื่อไปแล้วก็ต้องไหว้เมื่อก้มลงไหว้หลังก็จะเจ็บหากต้องนั่งลงบนพื้นเขาก็จะด้านผ้าก็จะเปื้อนจะเก่าเมื่อมีการพูดคุยกันก็ต้องคุ้นเคยแล้วก็ต้องนิมนต์ต้องถวายข้าวของทรัพย์ทั้งหลายก็จะเสื่อมไปแม้มารดาบิดาสั่งสอนตลอดชีวิตก็ไม่สำเร็จก่อนตายบิดาจึงออกอุบายสั่งเสียให้เขานอบน้อมทิศทั้งหลายเพราะสิงคาลกะไม่รู้ความหมายจะเที่ยวนอบน้อมทิศไปเรื่อยๆหากพระศาสดาหรือพระสาวกเห็นแล้วจักสอบถามและแสดงวิธีนอบน้อมทิศที่ถูกต้องแก่เขาเขาจะเกิดศรัทธาแล้วทำบุญครั้นกระทำสรีระศพบิดาแล้วเขาลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ออกจากกรุงราชคฤห์มีผ้าและผมเปียกเพราะเหนื่อยจากการประคองอัญชลีนอบน้อมทิศทั้งหลายคือทิศเบื้องหน้าทิศเบื้องขวาทิศเบื้องหลังทิศเบื้องซ้ายทิศเบื้องล่างและทิศเบื้องบนขณะนั้นพระพุทธเจ้าเสด็จเข้ามาในกรุงราชคฤห์ทอดพระเนตรเห็นเขานอบน้อมทิศทั้งหลายอยู่จึงตรัสถามว่าทำไมจึงทำเช่นนั้นสิงคาลกะทูลว่าเพราะบิดาสั่งไว้พระพุทธเจ้าตรัสว่าในวินัยของพระอริยเจ้าเขาไม่ได้นอบน้อมทิศ6กันอย่างนี้เขาทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในวินัยของพระอริยเจ้านอบน้อมทิศ6กันอย่างไรขอประทานวโรกาสขอพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์ตามวินัยของพระอริยเจ้าท่านนอบน้อมทิศ6กันเถิดพระเจ้าข้าพระพุทธเจ้าตรัสว่าคหบดีบุตรถ้าอย่างนั้นท่านจงฟังจงตั้งใจให้ดีเราจะกล่าวเขารับคำแล้วพระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนคหบดีบุตรอริยสาวกละกรรมกิเลส4ได้แล้วไม่ทำบาปกรรมโดยฐานะ4และไม่เสพทางเสื่อมแห่งโภคะ6อริยสาวกนั้นเป็นผู้ปราศจากกรรมลามก14อย่างนี้แล้วย่อมเป็นผู้ปกปิดทิศ6ย่อมปฏิบัติเพื่อชนะโลกทั้งสองและเป็นอริยสาวกนั้นปรารภแล้วทั้งโลกนี้และโลกหน้าเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกอริยสาวกนั้นย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์จากนั้นทรงขยายหัวข้อธรรมเหล่านั้นออกไปดังนี้ว่า 1. กรรมกิเลส4คือไม่ทำปาณาติบาต1อทินนาทาน1กาเมสุมิจฉาจาร1มุสาวาท1แล้วตรัสว่าเรากล่าวว่าเป็นกรรมกิเลสเป็นทั้งอกุศลกรรมและกิเลส
บัณฑิตทั้งหลายไม่สรรเสริญ 2. ไม่ทำบาปโดยฐานะสี่คือไม่มีฉันทาคติหนึ่งไม่มีโทสาคติหนึ่งไม่มีโมหคติหนึ่งไม่มีพยาคติหนึ่งย่อมไม่ทำบาปกรรมผู้ใดไม่ประพฤติล่วงธรรมเลาะความรักความชังความกลัวความหลงยศย่อมเจริญแก่ผู้นั้นเหมือนดวงจันทร์ในข้างขึ้น 3. ไม่เสพทางเสื่องแห่งโภคะหกคือไม่เสพสุราเมลัยหนึ่งไม่เที่ยวกลางคืนหนึ่งไม่เที่ยวดูมหรสพหนึ่งไม่เล่นการพนันหนึ่งไม่คบคนชั่วเป็นมิตรหนึ่งไม่เกียจค้านทำการงานหนึ่งแล้วตรัสว่าเพื่อนในโรงสุราก็มีเพื่อนพูดแต่ปากว่าเพื่อนก็มีส่วนผู้ใดเมื่อสหายเกิดความต้องการความช่วยเหลือก็ช่วยเหลือผู้นั้นจัดว่าเป็นเพื่อนแท้เหตุ6ประการเหล่านี้คือการนอนตื่นสายหนึ่งการเสพภรรยาผู้อื่นหนึ่งการผูกเวรหนึ่งความเป็นผู้ทำแต่สิ่งหาประโยชน์ไม่ได้หนึ่งมิตรชั่วหนึ่งความเป็นผู้ตนีเหนียวแน่นหนึ่งย่อมกำจัดบุคคลเสียจากประโยชน์สุขที่จะพึงได้พึงถึงคนมีมิตรชั่วมีมารยาทและโคจรที่เที่ยวไปชั่วย่อมเสื่อมจากโลกทั้งสองคือโลกนี้และโลกหน้าเหตุ6ประการคือการพนันและหญิงติดพันสตรีหนึ่งสุราหนึ่งชอบฟ้อนรำขับร้องหนึ่งนอนหลับในเวลากลางวันบำเรอตนในสมัยไม่ใช่การนอนในเวลาที่ไม่สมควรหนึ่งมิตรชั่วหนึ่งความตนีเหนียวแน่นหนึ่งเหล่านี้ย่อมกำจัดบุคคลเสียจากประโยชน์ที่จะพึงได้พึงถึงชนเหล่าใดเล่นการพนันดื่มสุราเสพหญิงภรรยาที่รักเสมอด้วยชีวิตผู้อื่นคบแต่คนต่ำช้าและไม่คบหาคนที่มีความเจริญย่อมเสื่อมดุจดวงจันทร์ข้างแรมผู้ใดดื่มสุราไม่มีทรัพย์หาการงานทำเลี้ยงชีวิตไม่ได้เป็นคนเมาปราศจากสิ่งเป็นประโยชน์เขาจักจมลงสู่หนี้เหมือนก้อนหินจมน้ำฉะนั้นจักทำความอากูลแก่ตนทันทีคนที่ปกตินอนหลับในเวลากลางวันเกลียดชังการลุกขึ้นในกลางคืนเป็นนักเลงขี้เมาเป็นนิดไม่อาจครอบครองเรือนให้ดีได้ประโยชน์ทั้งหลายย่อมล่วงเลยชายหนุ่มที่ละทิ้งการงานโดยอ้างว่าหนาวนักร้อนนักเวลานี้เย็นเสียแล้วดังนี้เป็นต้นส่วนผู้ไม่กลัวความหนาวความร้อนยิ่งไปกว่าหญ้าทำกิจของบุรุษอยู่ผู้นั้นย่อมไม่เสื่อมจากความสุขดังนี้อริยสาวกเป็นผู้ปราศจากกรรมอันลามก14อย่างนี้ 4. ทรงแสดงมิตรเทียม4ประการไม่คบคนปอกลอกมีลักษณะ4คือคิดเอาแต่ได้หนึ่งเสียให้น้อยคิดเอาให้ได้มากหนึ่งไม่รับทำกิจของเพื่อนในยามมีภัยหนึ่งคบเพื่อนเพราะเห็นแก่ประโยชน์ตนหนึ่งไม่คบคนดีแต่พูดมีลักษณะ4คือพูดแต่สิ่งที่ล่วงแล้วหนึ่งพูดแต่สิ่งที่ยังมาไม่ถึงหนึ่งสงเคราะห์แต่สิ่งไม่เป็นประโยชน์หนึ่ง
ยามให้ช่วยก็อ้างโน่นอ้างนี่หนึ่งไม่คบคนหัวประจบมีลักษณะสี่คือ เพื่อนจะทำชั่วก็คอยตามหนึ่งเพื่อนจะทำดีก็คอยตามหนึ่งต่อหน้าสรรเสริญหนึ่งรับหลังนินทาหนึ่งไม่คบคนชั่วชักชวนทางชิบหายสี่คือ ชักชวนให้ดื่มสุราและเมลัยหนึ่งเที่ยวกลางคืนหนึ่งดูมหรสพหนึ่งเล่นการพนันหนึ่ง5ทรงแสดงมิตรแท้สี่ประเภทคือ มิตรมีอุปการะมีลักษณะสี่คือ รักษาเพื่อนผู้ประมาทแล้วหนึ่งรักษาทรัพย์สมบัติของเพื่อนผู้ประมาทแล้วหนึ่งเมื่อมีภัยพึ่งได้หนึ่งเมื่อมีกิจต้องใช้ทรัพย์ก็ให้ทรัพย์มากกว่าที่ออกปากหนึ่งมิตรร่วมทุกข์ร่วมสุขมีลักษณะสี่คือบอกความลับของตนหนึ่งปิดความลับของเพื่อนหนึ่งไม่ละทิ้งยามมีอันตรายหนึ่งแม้ชีวิตก็อาสละให้เพื่อประโยชน์ของเพื่อนได้หนึ่งมิตรแนะนำประโยชน์มีลักษณะสี่คือห้ามปรามจากความชั่วหนึ่งให้อยู่ในความดีหนึ่งให้ฟังสิ่งที่ไม่เคยฟังหนึ่งบอกทางสวรรค์ให้หนึ่งมิตรมีความรักใคร่มีลักษณะสี่คือไม่ยินดีที่เพื่อนพบความเสื่อมหนึ่งยินดีความเจริญของเพื่อนหนึ่งห้ามปรามคนกล่าวโทษเพื่อนหนึ่งกล่าวสรรเสริญคนที่สรรเสริญเพื่อนหนึ่งทรงสรุปว่าพึงเข้าไปหาคบมิตรแท้โดยเคารพเหมือนมารดากับบุตรฉะนั้นทรงแสดงทิศหกในอริยวินัยดังนี้ 1. ทิศเบื้องหน้าได้แก่บิดามารดาพึงนอบน้อมด้วยการเลี้ยงดูท่านเป็นต้น 2. ทิศเบื้องขวาได้แก่ครูอาจารย์พึงนอบน้อมด้วยการลุกลับและเรียนโดยเคารพเป็นต้น 3. ทิศเบื้องหลังได้แก่บุตรภรรยาพึงนอบน้อมด้วยการยกย่องและไม่ดูหมิ่นเป็นต้น 4. ทิศเบื้องซ้ายได้แก่มิตรสหายพึงนอบน้อมด้วยการให้ปันและประพฤติประโยชน์เป็นต้น 5. ทิศเบื้องล่างได้แก่ทาสและกรรมกรคนรับใช้พึงนอบน้อมด้วยการให้ทำงานตามกำลังและรักษายามเจ็บไข้เป็นต้น 6. ทิศเบื้องบนได้แก่สมณพราหมณ์พึงนอบน้อมด้วยมีเมตตาและการให้อามิตรเนืองๆเป็นต้นจบพระธรรมเทศนาสิงคาลกะมานพกราบทูลชมเชยพระธรรมเทศนาว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภาสิทธิของพระองค์แจ่มแจ้งนักแล้วประกาศตนเป็นอุบาสกถึงสารณะตลอดชีวิตสิงคาลกะมานพเป็นอุบาสกแล้วได้เฉลี่ยทรัพย์ทำบุญมีสุคติเป็นที่ไป